บริษัทแป้งมันกาฬสินธุ์จำกัดก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 มกราคม ปีพุทธศักราช 2532 ด้วยทุนและการบริหารงานโดยคนไทยทั้งหมดเพียบพร้อมด้วยทีมงาน บุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถ และมีประสบการณ์ในการผลิตแป้งมันสำปะหลังเป็นอย่างดี ปัจจุบันเราผลิตแป้งมันสำปะหลังที่มีคุณภาพ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีการจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย รวมถึงการนำพลังงานมาใช้อย่างมีประสิทธิผล จนเป็นที่ยอมรับทั่วไปในการประกอบธุรกิจประเภทเดียวกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ บริษัทมีทุนจดทะเบียน 500 ล้านบาท มีกำลังการผลิตแป้งมันสำปะหลัง 140,000 ตันต่อปี แป้งมันสำปะหลังที่ผ่านกระบวนการผลิต เหมาะกับการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแป้งและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นส่วนประกอบ รวมทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องอุปโภคและบริโภค ปัจจุบันมีพนักงานจำนวน 490 คน สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ 188 หมู่ 1 ถนนสมเด็จกุชินาลายณ์ตำบลคำบง อำเภอห้วยพึ่ง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ประกอบการมากกว่า 767 ไร่ ซึ่งรวมไปถึงโรงงาน อาคาร สำนักงาน และบ่อบำบัดน้ำเสีย การว่าจ้างพนักงาน เราใช้แรงงานทั้งหมดของเรากว่า95% ของพนักงานทั้งหมด เป็นการจ้างแรงงานจากคนในพื้นที่ ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของเรา ก่อให้เกิดการสร้างงานและรายได้แก่ชุมชน นโยบายบริษัทแป้งมันกาฬสินธุ์จำกัด 1. มุ่งมั่นที่จะผลิตแป้งมันสำปะหลังให้มีคุณภาพ เกิดความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และส่งมอบตรงตามเวลา เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า 2. ควบคุมและปรับปรุงกระบวนการผลิต การดำเนินงานต่างๆ ของบริษัทให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งทางด้านมลภาวะ และการใช้ทรัพยากร โดยเน้นการใช้พลังงานทดแทน 3. ป้องกันและลดความเสี่ยงจากอันตราย รวมถึงโรคจากการทำงานที่อาจเกิดขึ้นกับพนักงาน ผู้รับเหมาและผู้เกี่ยวข้อง อันเนื่องมาจากการดำเนินกิจกรรมของบริษัทให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ 4. ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อกำหนดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 5. สนับสนุนทรัพยากรอย่างเพียงพอและเหมาะสมทั้งในเรื่องงบประมาณ บุคลากร เวลา การฝึกอบรม และกิจกรรมสร้างจิตสำนึกให้เกิดความตระหนักถึงความสามัคคี คุณภาพ ความปลอดภัย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และการประหยัดพลังงาน 6. เผยแพร่ สื่อสาร นโยบายและเป้าหมายของบริษัทให้พนักงานทั่วทั้งองค์กร และผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบ และมีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอ 7. ดำเนินการให้สอดคล้องกับมาตรฐานระบบการจัดการ ISO 9001 ISO 14001 มอก 18001 GMP และ HACCP และ Energy Management System ตลอดจนปรับปรุงประสิทธิผลของระบบอย่างต่อเนื่อง บริษัทได้มีการจัดทำระบบการจัดการด้านพลังงาน โดยกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานของบริษัท โดยกำหนดแผนงานและเป้าหมายการอนุรักษ์พลังงานในแต่ละปีให้เหมาะสมต่อการใช้พลังงานของบริษัท และจะสื่อสารให้พนักงานของบริษัทเข้าใจและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ในการบริหารร่วมกันเรามีบริษัทในเครือคือบริษัท KS Bioplus จำกัดและบริษัทพลังงานคาร์บอนจำกัดร่วมกันจัดการของเสียและน้ำทิ้งจากกระบวนการผลิตแป้งนำมาผลิตก๊าซชีวภาพไบโอก๊าซสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ภายใต้การจัดการบริหารร่วมกันตามนโยบายของบริษัทแป้งมันกาฬสินธุ์จำกัดได้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานตามข้อกำหนดและกฎหมายจากสถาบันรับรองมาตรฐาน ISO และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการรับรองผลิตภัณฑ์ฮาลาลออกให้โดย
สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยโดยมีการผลิตตามกรรมวิธีอย่างถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามและให้ใช้เครื่องหมายฮาลาลนอกเหนือจากการรับรองการบริหารจัดการดังกล่าวเราได้นำระบบการอนุรักษ์พลังงาน Energy Management System และกิจกรรม 5 สอ มาใช้ในการทำงานเพื่อให้ได้รับประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นหลักการในการผลิตแป้งมันสำปะหลังที่สำคัญคือการสกัดแป้งออกจากเส้นใยของรากมันสำปะหลังโดยใช้น้ำผสมให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมและหลักการเหวี่ยงแยกเพื่อสกัดแป้งออกจากโปรตีนและสิ่งแปลกปลอมอื่นๆโดยหลักความแตกต่างของโมเลกุลและหลักการความถ่วงจำเพาะของน้ำแป้งขั้นตอนและการผลิตแป้งมันสำปะหลังเริ่มต้นจากการรับซื้อวัตถุดิบหัวมันสำปะหลังจากเกษตรกรในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงทำให้ก่อเกิดรายได้แก่เกษตรกรหลังจากหัวมันสำปะหลังถูกส่งมายังโรงงานและตักเข้าสู่กระเพาะรับหัวมันคัดแยกครั้งที่ 1ผ่านสายพานยางเพื่อตัดเง่ามันจากนั้นวัตถุดิบจะถูกลำเลียงผ่านลูกกลิ้งล่อนเปลือกและดินผ่านบ่อล้างที่ 1 และ 2ด้วยระบบน้ำไหลผ่านบ่อดักหินเพื่อแยกหินออกจากหัวมันผ่านสายพานลำเลียง 2เพื่อสับคัดแยกเง่ามันครั้งที่ 2สู่เครื่องสับเพื่อทำให้หัวมันละเอียดเล็กลงผ่านลูกโม่ซึ่งเป็นระบบปิดในจุดนี้จะต้องเติมน้ำให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมกับกากโม่วัตถุดิบจะถูกส่งต่อโดยปั๊มไปยังชุดเทอร์โบเพื่อสกัดน้ำแป้งออกจากกากลูกโม่เทอร์โบจะทำหน้าที่แยกสลัดน้ำแป้งออกมาจากกากลูกโม่จากนั้นน้ำจะถูกส่งไปยังเครื่องแยกทำหน้าที่สกัดกากอ่อนและโปรตีนออกจากน้ำแป้งเพื่อทำน้ำแป้งให้ได้คุณภาพตามค่ามาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพของน้ำแป้งโดยการเก็บตัวอย่างน้ำแป้งทุกๆ1 ชั่วโมงนำไปตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานเบื้องต้นโดยห้อง Lab QC Line รวมถึงการจัดเก็บข้อมูลและรายงานผลให้กับฝ่ายผลิตได้ทราบจากนั้นน้ำแป้งจะถูกปั๊มเข้าสู่เครื่องไฮโดรไซโครนเพื่อทำให้น้ำแป้งมีความเข้มข้นขึ้นอีกตามมาตรฐานที่กำหนดแป้งจะถูกส่งต่อไปยังถังเก็บเครื่องเก็บน้ำแป้งเพื่อเตรียมเข้าสู่เครื่องสลัดโดยใช้หลักการเหวี่ยงเพื่อทำให้แป้งมาดต้องควบคุมความชื้นตามมาตรฐานเพื่อเตรียมเข้าสู่เครื่องอบขั้นตอนนี้ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์ลำเลียงผ่านสายพานมายังชุดอบปัจจัยสำคัญในกระบวนการนี้ก็คือหม้อไอน้ำเชื้อเพลิงและน้ำสะอาดเราใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงและน้ำดีโดยใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติห้วยสะทดผ่านกระบวนการผลิตน้ำประปาเพื่อนำมาใช้ในกระบวนการผลิตหลังจากผ่านกระบวนการหม้อไอน้ำแล้วเราได้ไอน้ำและส่งต่อไปที่เครื่อง Heat Exchanger เพื่อเปลี่ยนความร้อนเป็นลมร้อนส่งไปยังชุดอบแป้งเพื่ออบแป้งหมาดให้แห้งเข้าเครื่องสลิงเกอร์เพื่อทำให้แป้งลอยตัวขึ้นข้างบนตามลมดูดจากนั้นแป้งจะถูกส่งไปยังเครื่องไซโครนร้อนส่งต่อไปตู้แป้งเพื่อคัดกรองขนาดและตรวจจับโลหะก่อนที่จะบรรจุผลิตภัณฑ์เราเก็บตัวอย่างแป้งมันไปตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานของแป้งมันอย่างละเอียดอีกครั้งที่ห้องแลบแผนกควบคุมคุณภาพโดยตรวจความชื้นของแป้งตรวจค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างค่าของเพาส์หาปริมาณกากอ่อนค่า SO2 ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่า SCN ไฮโดรเจนไซยาไนด์ค่า AHH ปริมาณเท่าในแป้งและค่าความขาวของแป้งเมื่อตรวจสอบทุกค่าตามมาตรฐานจะรายงานผลให้ฝ่ายผลิตได้ทราบก่อนการจัดส่งไปสู่ลูกค้าเพื่อให้เป็นไปตามกำหนดที่ได้ตกลงกันไว้ส่วนกากมันสำปะหลังที่ได้ผ่านกรรมวิธีการผลิตจะถูกแยกมาใช้ประโยชน์และจำหน่ายให้แก่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์และโรงงานผลิตปุ๋ยชีวภาพต่อไประบบการบำบัดน้ำเสีย
น้ำเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตทั้งหมดจะถูกส่งมายังบ่อดักทรายเพื่อกักและดักเศรษฐกรสิ่งสกปรกน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้วสามารถนำไปผลิตก๊าซชีวภาพเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานให้กับเรานำทรัพยากรที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดลดกลิ่นเหม็นและแมลงวันทำให้ผู้ประกอบการอยู่ร่วมกันกับชุมชนได้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มผลประโยชน์ให้แก่ชุมชนในรูปแบบของปุ๋ยอินทรีย์และช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้น้ำเสียที่ผ่านการบำบัดผ่านบ่อดักทรายจะถูกส่งไปยังบ่อก๊าซชีวภาพโดยถูกส่งไปที่บ่อผลิตก๊าซชีวภาพของบริษัท KS Bioplus จำกัดซึ่งอยู่ห่างออกไปเป็นระยะทาง 3 กิโลเมตรและที่บ่อผลิตก๊าซของบริษัทพลังงานคาร์บอนจำกัดซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณด้านหลังของโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังก๊าซชีวภาพที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ได้จากบ่อผลิตของบริษัท KS Bioplus จำกัดผ่านกรรมวิธีการผลิตตรวจสอบแยกกรองคุณภาพก๊าซส่งมาตามท่อยังบริษัทเพื่อทำการผลิตกระแสไฟฟ้าและนำกระแสไฟฟ้าที่ได้จำหน่ายให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่อไปน้ำเสียที่ผ่านกระบวนการผลิตก๊าซชีวภาพจากบ่อผลิตก๊าซจะถูกตรวจสอบและส่งต่อไปบำบัดแบบธรรมชาติยังบ่อดินตามธรรมชาติเพื่อบำบัดน้ำเสียอีก1 ครั้งโดยได้นำพันธุ์ปลามาทดลองเลี้ยงในบ่อเกษตรกรสามารถนำน้ำดังกล่าวไปใช้ประโยชน์ได้เพื่อการกสิกรรมเลี้ยงสัตว์อื่นๆอันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนได้อีก1 ทาง